สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมพีจากช่องลูลีดอครับตอนนี้ช่องเรามีแฟนเพจแล้วนะครับก็ไปช่วยกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับกับเพจชวนคิดชวนคุยในธรรมครับเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะๆนะในส่วนของเรื่องราวในวันนี้นะครับเราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจครับคือเริ่มต้นจากการตัดสินใจเพียงเล็กน้อยเนี่ยครับมีผลในการปฏิบัติเพื่อพระนิพพานนะครับแต่รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ หากคุณเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจอะไรเอง ลองฟังคลิปนี้ดูนะครับ คือเรื่องการตัดสินใจเนี่ยครับ พวกคุณเคยเป็นกันไหมครับว่าไม่กล้าตัดสินใจกันด้วยตัวเอง ต้องให้คนอื่นมาช่วยตัดสินใจว่าฉันทำแบบนี้ดีไหม หรือฉันจะไปทำอย่างนู้นดีลังเลไปหมดไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงดี เธอช่วยตัดสินใจให้ฉันหน่อยสิ อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าพวกคุณมีนิสัยแบบนี้อยู่เนี่ยครับก็ควรจะรีบเปลี่ยนนิสัยซะนะครับเพราะถ้าเราฝึกตัวเองแบบไหนเราก็จะเป็นแบบนั้นแหละครับคือส่วนตัวผมเนี่ยครับจะต้องบอกก่อนว่าคือโดยปกติแล้วเนี่ยครับเวลามีอะไรเนี่ยผมก็จะตัดสินใจด้วยตัวเองอยู่แล้วแต่เผอิญว่ามีอยู่วันหนึ่งครับผมเจอคนขายลอตเตอรี่เนี่ยครับเป็นเด็กนักเรียนนั่งรถเข็นมากับแม่เข็นลูกนั่ง ผมก็เกิดความเอ็นดูก็เลยบอกว่าน้องช่วยเลือกให้พี่สักใบหนึ่งสิพอซื้อเสร็จกำลังจะหันหลังกลับด้วยความที่ผมเนี่ยเคยฝึกวิชามโนมยิทธิมาก่อนจึงรับรู้ได้ทันทีว่าครูบาอาจารย์ท่านมาสอนบอกว่าเรื่องแค่นี้เนี่ยทำไมถึงไม่ตัดสินใจด้วยตัวเองทำให้ผมในตอนนั้นเนี่ยเข้าใจได้เลยว่าแม้เรื่องเล็กๆเนี่ยหากเรายังไม่สามารถที่จะตัดสินใจด้วยตัวเองได้ และในภายภาคหน้าที่เราต้องละกิเลสตัณหาและอุปทานเนี่ยเราจะเอากำลังใจจากไหนได้ครับในเมื่อการตัดสินใจของทางโลกเนี่ยย่อมง่ายกว่าการตัดสินใจในทางธรรมอยู่แล้วและในเวลานั้นก็รับรู้ได้อีกอย่างหนึ่งครับว่าเลขที่ซื้อมางวดเนี้ยไม่ถูกแน่นอนขำๆนะครับจะได้ไม่เครียดทีนี้ท่านผู้ฟังจะเริ่มเห็นแล้วว่าการตัดสินใจนั้นสำคัญ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราไม่ฟังอะไรใครเสียเลยนะครับเราสามารถถามข้อมูลได้ว่าอันนี้เป็นยังไงอันนั้นเป็นยังไงหรือว่าเราสามารถปรึกษาปัญหาอะไรได้นะครับปกติแต่ว่าการตัดสินใจนั้นน่ะเรานั้นต้องตัดสินใจด้วยตัวเองครับและแบบเร็วๆไวๆด้วยยกตัวอย่างว่าการทำบุญอย่างนี้เป็นต้นครับ เมื่อเราตัดสินใจทำบุญแล้วเนี่ยเราก็รีบทำเลยครับอย่ามัวรอเมื่อนั้นเมื่อนี้ครูบาอาจารย์ของผมอันมีหลวงปู่ปานวัดบางนมโคพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าสุงและท่านอาจารย์สมปองหรือท่านจิตโตบ้านสบายใจเป็นที่สุดท่านสอนเอาไว้ว่าทำอะไรต้องเร็วๆไวๆดังคำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านตรัสสอนไว้ว่าตุลิตะตุลิตังสีคะสีคังคือธรรมของเรามิใช่เครื่องเนิ่นช้าต้องเร็วๆไวๆเวลาที่เราจะได้อะไรเนี่ยเราก็จะได้โดยง่ายถ้าเรามัวเป็นคนยึกยักว่าเอาดีไม่เอาดีรอไอ้นี่ก่อนรอไอ้นั่นก่อนรอไอ้โน่นก่อนเราก็จะเป็นคนที่เวลาจะได้อะไรเนี่ยครับเราก็จะได้ยาก รวมไปถึงทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองทั้งหลายและแม้จะเป็นความรู้ในธรรมเนี่ยซึ่งเรานั้นอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันเนี่ยแต่มันก็จะทำให้การปฏิบัติของเราเนี่ยการเข้าใจในธรรมของเราเนี่ยครับยากและช้าไปด้วยครับแต่ก็ไม่ใช่ว่ารีบซะจนไม่สนใจคนรอบข้างนะครับว่าเขากำลังต่อแถวกันอยู่เราต้องแซงก่อนได้ก่อนทำก่อนอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะครับ ทุกอย่างต้องอยู่บนทางสายกลางนะครับ
หมายถึงการปฏิบัตินั้นจะต้องไม่ตึงเกินไปหรือหย่อนเกินไปนั่นเองครับยกตัวอย่างนะครับดูง่ายๆเลยครับว่าอย่างครูบาอาจารย์ที่ผมนับถือเนี่ยครับอย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าสุงเนี่ยครับด้วยการปฏิบัติที่รวดเร็วว่องไวไม่ชักช้าไม่ย่อท้อไม่หยุดยั้งตนไม่ยอมเสียเวลาไปอย่างเปล่าประโยชน์ เป็นเหตุให้ท่านนั้นได้สามารถจบกิจเป็นพระอรหันต์ได้สำเร็จได้โดยง่ายครับเราจะเห็นได้โดยสังขารที่ท่านให้ไว้เป็นประจักษ์พยานที่วัดท่าซุงเนี่ยนะครับส่วนท่านอาจารย์สมปองผู้เป็นศิษย์เนี่ยนะครับท่านก็ได้เดินตามครูบาอาจารย์อย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่ออย่างรวดเร็วและไม่ย่อท้อเช่นกันครับแล้วท่านยังแสดงให้เห็นอีกว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านกล่าวไว้ว่าตุลิตะตุลิตังสีคะสีคังนั้นเป็นความจริงแท้แน่นอนและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นทุกคำล้วนเป็นสัจธรรมทีนี้ล่ะครับท่านผู้ฟังทุกท่านหากเรานั้นน่ะเดินตามรอยเท้าของครูบาอาจารย์แล้วเดินตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็จะสามารถที่จะสมปรารถนาในมรรคในผลได้โดยง่ายเช่นเดียวกันครับแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยการตัดสินใจเนี่ยครับก็จะเอามาใช้กับการละกิเลสตัณหาและอุปทานภายในใจของเราเนื่องจากว่ากิเลสตัณหาและอุปทานภายในใจของเราเนี่ยครับไม่มีใครสามารถรู้ได้มีแค่เรากับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นที่รู้ แล้วทีเนี้ยล่ะครับถ้าเราไม่ฝึกไว้ตั้งแต่วันนี้เนี่ยให้เป็นคนที่รู้จักตัดสินใจด้วยตัวเองเนี่ยแล้วเราจะไปหาใครที่ไหนบนโลกนี้ได้ล่ะครับที่จะมาช่วยให้เราตัดสินใจละกิเลสได้เพราะว่าในคนเหล่านั้นเองเนี่ยเขาก็ยังไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เลยใช่ไหมครับเขาจะมาช่วยเราได้ไงถึงเราจะบอกว่าเอ้ยคนนั้นน่ะมาตัดสินใจให้ฉันหน่อยคนนี้มาตัดสินใจให้ฉันหน่อย ก็ไม่มีใครที่จะสามารถช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองดังเช่นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านตรัสสอนเอาไว้ว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนยังไงล่ะครับผู้นั้นจึงจะสามารถที่จะละกิเลสจนเป็นสมุจเฉทประหารและเข้าถึงซึ่งพระนิพพานได้สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ตั้งใจเนาะเปลี่ยนนิสัยตัวเองเสียใหม่ฝึกตัวเองเสียใหม่ให้เรานั้นสามารถที่จะตัดสินใจอะไรให้เด็ดขาดได้ด้วยตัวของเราเองแล้วท่านผู้ฟังล่ะครับสามารถที่จะตัดสินใจอะไรให้เด็ดขาดได้ไหมหรือว่ายังทำไม่ได้ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าจะตัดสินใจอะไรทำอะไรจะต้องพิจารณาและตัดสินใจให้เร็วๆไวๆนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย